ครับคุณผู้ชมวันนี้นะคะน้ำตกแสงจันทร์ทุกคนได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับ นี่ตอนนี้ใช่เรากำลังจะเดินทางไปนี่เราฝั่งโน้นนะครับพี่ไอดินกับน้องไอเดียพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะมีดอกไม้เพราะว่าช่วงนี้ดอกไม้ตอนที่ขี่รถเข้ามาก็จะมีตรงนี้เป็นจุดลานจอดรถนะครับแล้วก็มีคุณยายขายขนมอยู่ตรงนี้แล้วก็จอดรถแล้วก็มาได้เลยเดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูน้ำตกกันนะคะนี่จะมีดอกไม้แบบนี้เลยนะทุกคนดอกไม้ป่าสีเหลืองๆ วันนี้ก็อากาศดีนะคะยังไม่เกิดอากาศดีมากทุกคนคือแบบว่าก็จะมีเดินดีๆนี่เดี๋ยวเราจะเดินไปทางลงนะคะเป็นแบบเหมาะแบบสำหรับการเดินป่าระวังพื้นลื่นรู้เสียงน้ำตกทุกคนสดชื่นมากก็ตอนเดินก็ระวังนะคะไปพี่ดินทางระยะทางระหว่างลานจอดรถกับตัวน้ำตกนะคะไม่ไกลนะคะสามารถเดินลงไปสบายนี่ไงเจอแล้วเนี่ยเป็นอันนี้เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดอุบลที่ทุกคนจะต้องมาเลยนะน้ำตกแสงจันทร์วันนี้จะไปหลายที่มากเลยใช่ไหมไปอันนี้คือแลนด์มาร์คนะก็คือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเรานะน้ำตกแสงจันทร์หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือน้ำตกลงรูนี่ทุกคนเห็นแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะมีจุดที่เป็นเถาวัลย์ยักษ์ก็คือจะเป็นตรงอีกที่หนึ่งนะเลยไป1 กิโลเมตรนี่นะคะตอนนี้เราลงมาแล้วที่จริงใครมาที่ผาชนะใดนะแนะนำให้มาผาชนะใดวัดถ้ำปาฏิหาริย์เถาวัลย์ยักษ์แล้วก็น้ำตกแสงจันทร์นะครับนี่คืออย่างนี้เลยตรงนี้เขากั้นไว้มันลึกแน่เลยดินไม่เปียกเห็นไหมตรงนั้นเขาน้ำลึกเขากั้นไว้นะหันหน้ามาหน่อยมายืนตรงนี้เร็วไอเดียลึกน้ำลมพัดน้ำแบบไม่ทำไมน้ำไม่เพิ่มขึ้นมันก็ไหลอะไร
งเราเป็นน้ำตกนะคะทุกคนมันบังป้าย All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. ตรงนี้คือด้านบนที่น้ำตกไหลลงไปนะคะใช่ อันนี้คือด้านบนแล้วก็จะไหลลงไปก็คือลงรูไปข้างล่าง อันตรายนะคะบริเวณนี้ All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. ต้นตรงต้นน้ำเลย A penny for a spool of thread, a tuppence for a โอ้ needle. ตรงนี้คือน้ำตรงนี้จะไหลลงไปตรงรูนะคะ Pop goes ทุ the กคนเรากำลังลุยป่าผจญภัยกัน ด้านโดนมาก น้ำป่าน้ำมันไหลจากบนบกวันนี้เราจะมาดูตรงทุ่งหญ้าตรงนี้สักนิดนึง เพราะว่ามันไม่มีเส้นทางสื่อสารธรรมชาติเราเนาะเหมือนน้ำตกสร้อยสวรรค์เลยเรามาดูทุ่งหญ้าฟุ้งฟิ้งหญ้าฟุ้งฟิ้งนี่นะสวยงามคือตรงสร้อยสวรรค์นะ all around the mulberry bush. The monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. Pop goes the weasel. แต่ที่จริงเหมือนตรงนี้เป็นทางเดินนะแต่น่าจะเป็นป่าดูน้ำตกที่นาเมืองกับเถาวัลย์ยักษ์นะครับอันนี้เดี๋ยวอ๋อตรงนี้มีเถาวัลย์ยักษ์ด้วยไงเราเคยมาตอนเป็นเด็กก็ไปตามเสียงน้ำเลยโอเคค่อยๆเดินลงถ้าเกิดใครมาจากอะไรนะน้ำตกแสงจันทร์แล้วก็ย้อนกลับมาตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกข้างหน้ากับเถาวัลย์ยักษ์นะครับ โอ้สูงเลยเนี่ยแล้วก็จะมีนะคะรอมันเลยเด็กให้เราเกาะตรงนี้ก็จะเป็นแบบพื้นแบบนี้เลยอันนี้ก็คือดอกไม้ของที่บ้านเราเลยเขาเรียกว่าแก้วมะยุราอ๋อเป็นแค่จุดชมเฉยๆโอ้โหแดดร้อนๆเลยเจอน้ำตกทุ่งนาเมืองเป็นแบบนี้เองเป็นแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะคือเราก็มาดูชมวิวน่ากลัวนะมันอยู่ป่าๆริมๆแล้วก็หินนะคะค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวขึ้นกลับไปนะคะแต่ว่าตอนที่จุดเรากลับไปมันมีเป็นลายโขดหินนะไปแวะดูนิดนึงก็ได้แต่เรานอนนิดนึงจะมีจุดดอกไม้ป่าบริเวณอุทยานชาติผาแต้มก็จะมีทิพย์เกสรสรัญจันทร์
ที่ยวบริเวณอุทยานแห่งชาติผาแต้มโอ้เนี่ยหินเต่าชมจันทร์เนินสน2 ใบน้ำตกห้วยพอกผาชนะใดหินโยกมหาจารย์ภูเฉลียงภูจ้องก้องเถาวัลยะน้ำตกทุ่งนาเมืองแสงจันทร์จานหินแตกทุ่งดอกไม้ เราลืมไปนี่ใส่ค่ะ อ่า เ
ตอนนี้เราอยู่ในครับพี่โจโฉ takes the child. Hi-ho, the น้ำตกแสงจันทร์หรือน้ำตกลงรูนะครับ คืออีกชื่อหนึ่งตอนนี้เราเดินขึ้นมาเล่นตรงข้างบนนะคะตรงก่อนน้ำตกแล้วจะเป็นทุ่งหญ้านะ บริเวณนี้ก็จะมีคนมากางเต็นท์นะคะนี่นะครับดูร่องรอยกองฟืนนะคะ ตรงนี้จะเป็นหิน Hi-ho, the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog. The cow takes the dog. Hi-ho, the dairy-o, the cow takes the dog. The dog takes the cat. The dog takes the cat. Hi-ho, the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse. The cat takes the mouse. Hi-ho, the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese. The mouse takes the cheese. Hi-ho, the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone. The cheese stands alone. Hi-ho, the dairy-o, the cheese stands alone. Hi-ho, the dairy-o, the cheese stands alone.